ไอโคปุที่ 1325V เครื่องแกะสลัก CNC เครื่องจักรหนักประสิทธิภาพสูงความหนาของฐานวางโครงเหล็ก 5 มิลลิเมตร น้ำหนักรวมทั้งหมด 1,000 กิโลกรัม เมื่อเทียบกับการประมวลผลด้วยเครื่องจักรแบบรุ่นธรรมดาความแม่นยำสูงมากกว่าและเสถียรกว่าแม่พิมพ์ขนาด 1.5 ที่มีการตัดเฉพาะด้านมีความทนทานกว่าแม่พิมพ์ขนาด 1.25 มีอายุการใช้งานนานขึ้นและความเร็วในการตัดเร็วขึ้นการดูดสุญญากาศใช้มอเตอร์แรงดูดสูงทำให้ไม่มีเศษวัสดุคงเหลือในระหว่างกระบวนการตัดแต่งใช้การควบคุมแบบอิสระเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องทำงานเร็วและเสถียรประหยัดวัสดุและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานiCope Sign Making Partner